ริษัทราคุเทนค่ะค่ะและในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีน้าสาวพราวเสน่ห์ของเราคือคุณกุ้งนะคะคอยช่วยแปลให้ค่ะค่ะเป็นญี่ปุ่นเวอร์ชันวันนี้ค่ะน้องปุ๊เอาHi, hello. I'm Hiro. I'm from Japan, and today I'm happy to be here. And so I have an opportunity to share with you about our company and our business and our technologies. First of all, today, so I want to know how many of you do understand English? Or if you understand English, could you raise your hands? Oh, great. So I should use English instead of the Japanese. Maybe. ต้องแปลไหมคะเดี๋ยวแปลเดี๋ยวซัพพอร์ตเดี๋ยวโมเพิ่มあれ英語でも大丈夫英語で喋ってもらいましょうOkay, here's the top page of Rakuten, our business. We started I'm sorry. We are doing a big business in the e-commerce area in Japan, and we are providing the best e-commerce service in Japan. And ค่ะเดี๋ยวจะขออธิบายเพิ่มนะคะนี่คือหน้าเว็บเพจของ RAKUTEN ไม่ทราบว่ามีใครเคยเห็นแบบของจริงแบบสดๆไหมคะดูตอนนี้ก็ได้เป็นที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นตอนนี้นะคะค่ะ And so we have a huge users, and there are 22 million unique users every month coming in Rakuten, and the highest record of our GMS was 13 billion Japanese yen in 24 hours, one per day. And could you exchange the type? ค่ะแล้วก็ถ้าถามว่าเขาใหญ่ขนาดไหนมีคนใช้ของที่นี่มากขนาดไหนก็คืออย่าง PV เนี่ยที่เยอะที่สุดใน1เดือนเนี่ยประมาณ 5,000 ล้าน PV แล้วมันเป็นเว็บขายของ e-commerce นะคะเหมือนตลาดถามว่าขายได้เท่าไหร่จะมีจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีอีเวนต์อยู่อันนึงที่เรียกว่าซูเปอร์เซลล์1วันมีแค่24ชั่วโมงเท่านั้นขายได้คิดเป็นเงินไทยแล้วเมื่อกี้ 40,000 ล้านบาทใน24ชั่วโมงตกใจเหมือนกันตกใจทุกคนค่ะ ก็คือใหญ่ตอนนี้กำลังโตมากๆในญี่ปุ่นนะคะ And as for the traffic, the average traffic of the Rakuten Ichiban from our data center is average around 20 or 24 gigabit per day, and maybe highest record around 40 gigabit in the per average. ค่ะก็คือทราฟฟิกพอมีคนใช้เยอะทราฟฟิกก็เยอะเหมือนกันอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้จำตัวเลขไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะคะคือเยอะมากนอกจากจะมีคนใช้เยอะแล้วที่สำคัญคือเราเป็นฝั่งให้บริการคือเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยต้องรองรับอะไรที่แบบเยอะมากๆนะคะแล้วก็จะไปดูกันอีกทีว่ามันจะเยอะขนาดไหนแล้วก็ทำไมคนญี่ปุ่นถึงใช้เยอะขนาดนี้นะคะ Okay. And we are providing not only the e-commerce service, we are doing many services like here is Rakuten Travel. Rakuten Travel is providing hotel reservation service, and this is also biggest hotel reservation service, and not only the hotel, air ticket, rent a car, or bus services. Is that makes sense in Thailand? Okay, and also. The other thing is we have a professional baseball team, and we are providing services to our fans, and we are also ticket selling on the internet and horse racing ticket, or we are providing marriage consulting service, and we have many services. ค่ะนอกจาก RAKUTEN จะเป็นบริษัทที่ให้ผู้ประกอบการร้านค้ามาเปิดร้านแล้วก็ซื้อของขายของได้ยังไม่ใช่มีแค่ e-commerce อย่างเดียวคือตอนนี้เซอร์วิสมีเยอะมากอย่างเช่น RAKUTEN Travel นะคะเป็นเหมือนกับเป็นให้จองโรงแรมหรือว่าจองรถบัสหรือว่าจองตั๋วเครื่องบินจองทัวร์อะไรผ่าน RAKUTEN Travel แล้วก็นอกจากนี้ยังมีธนาคารเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็ที่แปลกนิดนึงคือมีทีมเบสบอลเป็นของตัวเองค่ะมีทีมเบสบอลเป็นของตัวเองคือญี่ปุ่นนี่เขาจะฮิตเบสบอลกับฟุตบอลประมาณครึ่งมีทีมเป็นของตัวเองแล้วก็อีกอันนึงที่ซาบิอีกตัวนึงที่เซอร์วิสอีกตัวนึงที่มาใหม่คือโอเน็ตนะคะโอเน็ตเป็นเซอร์วิสหาคู่แต่งงานล็อกอินเข้าไปชอบแบบไหนอายุเท่าไหร่ เราจะหาออกมาให้นะคะอันนี้ก็เป็นเซอร์วิสที่คนญี่ปุ่นเขาใช้กันเยอะๆค่ะ
And not only internet services, we are also providing financial services, like we have a bank and we are providing a credit card. And recently, so we are focusing on providing NFC service. We call it EDI. So could you explain about NFC service, like EDI? แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือเป็นเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะเป็นเติมเงินในโทรศัพท์หรือเติมเงินในบัตรเรียกว่า EDI นะคะซื้อของได้ตามซื้อกดตามตู้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังมี Rakuten Card มีบัตรเครดิตของตัวเองด้วยค่ะ Not only Japan, from 3 or 5 years ago, we decided to go our business to the global, and we are now expanding our mainly e-commerce business to the overall world. And so we already started a business in USA and Brazil, and in Europe we are doing a big business in France and UK and Germany. And I missed put on our group company Play.com here. And of course, we are expanding our business to the in this area, and TARAD is of course one of our most important businesses. ค่ะอย่างที่พูดไปก็คือนอกจากRakuten ที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเรามีบริษัทอื่นที่อยู่ในประเทศอื่นตอนนี้ขยายอยู่ประมาณ12หรือ13ใน12-13ประเทศนะคะรวมทั้งตลาด .com ด้วยค่ะ But now Rakuten becomes a very big company. But actually, we started our business as very small startup. He's our CEO Hiroshi Mikitani and the co-founder Shinosuke Honjo. And our company started just from 2 persons. And this one server, 15 or maybe 16 years ago, I wrote the first version of our e-commerce engine on this small servers. And there is no other many equipment and great facility on that. And so this is our CEO Hiroshi Mikitani is doing cabling by himself. That kind of our corporate culture is that's kind of hands-on, and so everything do by ourselves. จากที่อธิบายไปว่าตอนนี้ Rakuten ใหญ่แค่ไหนในญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้ว Rakuten ก็ไม่ได้เริ่มจากบริษัทใหญ่ๆมีแค่2คนค่ะดูจากรูปทางซ้ายมือตอนนี้รูปซ้ายมือคนซ้ายตัวใหญ่ๆนิดนึงนี่คือ มิกิทานิซังมิสเตอร์มิกิทานินะคะเขาเป็นตอนนี้เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในญี่ปุ่นซึ่งเขาเป็น CEO ของ Rakuten เขาก็เริ่มด้วยคน2คนเหมือนกันค่ะเขาเป็นมาร์เก็ตติ้งส่วนคนข้างๆเพื่อนเขาเนี่ยเป็นเอนจิเนียร์ไม่มีอะไรกันเลยส่วนเซิร์ฟเวอร์อย่างที่เห็นรูปทางขวามีครึ่งเดียวแล้วอย่างยาสึฮิซังนี่develop เป็นซิสเต็มสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยด้วยเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นแล้วก็คือคนไม่มีคนไม่มีใครไม่มีอะไรเลยอย่างCEO เนี่ยก็มานั่งต่อสายโฟนต่อสายไฟทำทุกอย่างค่ะเริ่มจากเล็กๆเหมือนกันค่ะ And so I'd like to share with you some interesting topic about the e-commerce. This is wine. It's easy to see, and the wine is one of the very good product to sell on the internet because they have rich contents and actually so there's a many best kind of the wines, and it's difficult to find a good wine if you go to the physical shops because the sales shop is limited. But if you put on the many items on the internet, so you can buy anything if as you like. ค่ะแล้วถ้าถามว่าทำไมอีคอมเมิร์ซในญี่ปุ่นเขาถึงโตขนาดนี้จะยกตัวอย่างหนึ่งก็คือไวน์นะคะไวน์ที่ตอนนี้ที่ขายใน Rakuten ด้วยเหมือนกันไวน์เนี่ยเป็นสินค้าที่ถ้าคนจะซื้อเนี่ยก็ต้องไปที่ร้านค้าแล้วอันไหนอร่อยก็ไม่รู้ก็คุยกันกับพ่อค้าแม่ค้าไปแต่ว่าแล้วก็ถ้าเกิดมาดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีคำอธิบายยาวยืดคนญี่ปุ่นเขาก็อ่านกันก็คือมันจะมีข้อมูลเยอะมากกว่าที่เราจะไปได้จากถามการคุยกันธรรมดานะคะแล้วนอกจากนี้ยังมีให้เลือกเยอะมากมายถ้าเกิดไปซื้อตามร้านเนี่ยมันก็เก็บได้แค่เท่าที่ร้านแต่ถ้าเกิดเป็นอินเทอร์เน็ตปั๊บเนี่ยจะลงสินค้าเยอะแค่ไหนก็ได้เท่าที่มีในโกดังเพราะฉะนั้นอย่างไวน์เนี่ยก็ทำให้เป็นสินค้าขายดีที่สุดใน Rakuten สินค้าหนึ่งจะบอกว่านี่ขอเพิ่มนิดนึงนะคะคือไวน์ที่ขายอยู่ใน Rakuten เนี่ยจริงๆแล้วเป็นไวน์ที่ขายอยู่ในญี่ปุ่นประมาณ10ถึง 20% เลย20ถึงประมาณ 20% ที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยซื้อจาก Rakuten ค่ะこれ値段が高いとか説明しないですよねまだ。値段が高いやつとかまだ言ってないです。And
I think we are one of the best wine selling company, wine selling not company, not maybe platform. I think so. Over the 10% of the wine is selling through our Rakuten Ichiba. And so if you look at the price of this wine, it's very expensive. But amazing thing is many people is buying this kind of very expensive wine every day. แต่เห็นอันนี้เป็นตัวอย่างยกขึ้นมาเท่าไหร่เอ่ย15 ล้านเยนหาร3เข้าไปเท่าไหร่คะกี่บาทหาร3เข้าไปหาร4หรอจริงปะ หาร4เข้าไปราคาขนาดนี้จะบอกว่ามีคนซื้อเกือบทุกวันมีคนซื้อทุกวันไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อทำไมแต่คืออย่างเราจะมีแคมเปญมีอะไรเกี่ยวกับไวน์เนี่ยเยอะนะคะถ้าเกิดมีขวดนี้อยู่แล้วข้างๆประมาณ 30,000 โอ้โห 30,000 ถูก 30,000 ขายดีเลยอันนี้ก็เป็นโปรแกรมของเราค่ะThe another interesting example is here. This is in Japanese word and hoshimo. Maybe dried potato is right English. I don't know that. But I want to ask you. So, do you want to buy this kind of small snacks on the internet? I thought it was very difficult to say such kind of small things on the internet many years ago. แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนอกจากไวน์จะเห็นอันนี้มันเป็นอาหารเป็นขนมเป็นสแน็คของญี่ปุ่นอย่างหนึ่งเป็นมันเอามาตากแห้งฟิลลิ่งประมาณมะม่วงกวน ประมาณมะม่วงกวนไม่มีใครซื้อไม่คิดว่าจะซื้อมะม่วงกวนตามอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะแต่ไอสินค้าตัวนี้ไอมันตากแห้งเนี่ยขายดีมากๆคือไม่ใช่เฉพาะสินค้าราคาสูงของเล็กๆน้อยๆที่ปกติจะเดินไปตามร้านค้าหยิบตังค์20-30 บาทซื้อเนี่ยเขาก็ซื้อทางอินเทอร์เน็ตกันค่ะ The amazing thing was this is very famous and popular items, and when I sent the marketing email from this merchant to the customer, how do I say it? This potato was gone away in 1 minute. ถามว่าไอ้มะม่วงกวนญี่ปุ่นเนี่ยไอ้มันตากแห้งมันขายดีขนาดไหนมีเตรียมมา500แพ็คเป็นแคมเปญหรือเป็นอะไรคะหมดในไม่ถึงสิ1 นาทีกว่าหมดเกลี้ยงเลยขายไม่พอนะคะคือทุกคนเนี่ยใน1 นาทีซื้อเป็นสินค้าขายดีตัวหนึ่ง So I had to be nervous about the system and the low average or performance. เกิดมีแคมเปญประมาณไอ้สินค้าตัวนี้ออกมาทีไรคือทุกคนจะตื่นเต้นกันมากกลัวเซิร์ฟเวอร์ล่มเพราะว่าทุกคนอยากซื้อ And the another interesting is this is the highest priced item in the Rakuten Ichiba and castle. Of course, so you can buy this castle by using your smartphone or devices right now. ค่ะแล้วนอกจากสินค้าธรรมดาอย่างไวน์ปกติมะม่วงกวนก็ไม่ใช่มะม่วงกวนมันตากแห้งก็ยังปกติใช่ไหมคะจริงๆแล้วมีสินค้าอีกตัวหนึ่งที่พนักงานในเอนจิเนียร์ทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากมันมาได้ยังไงคือปราสาทค่ะปราสาทในญี่ปุ่นราคาก็นับหลักกันไป นับหลักกันไปแล้วก็เขียนไว้ข้างบนเป็นภาษาญี่ปุ่นเหลืออีกแค่1 ชิ้นหรือสินค้าเหลือ1 ชิ้นต้องรีบ ค่ะแล้วถามว่าอันนี้เพิ่มนิดนึงว่าสินค้าตัวนี้ดูได้ยังไงคือเราไม่สามารถควบคุมว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะเสนอสินค้าอะไรขึ้นมาเขาจะรีจิสเตอร์สินค้าอะไรขึ้นมาบ้างใช่ไหมคะคือจริงๆเราไม่รู้แต่ตอนที่จะเปลี่ยนดัตเตอร์เบสเนี่ยบังเอิญอยากรู้ว่าสินค้าที่มันแพงที่สุดในRakutenมีอะไรบ้างพอเขาซอร์ตออกมามีนี่ขึ้นมาทุกคนก็ตกใจในบริษัทว่าแล้วจะมีใครซื้อหรือไม่แต่ว่าถ้าเกิดมีใครสนใจอยากได้รีสอร์ทเล็กๆในญี่ปุ่น ซื้อได้ค่ะเฮจกัสได้ค่ะเท่า And I'd like to move more technology part. So to build this kind of the e-commerce platform, so we been thinking to provide best e-commerce service to our customers. And so there are 8 steps to reach to the customer make a decision to buy something. And first, customer have attention to
the items, and so we come to have an interest to want to buy, and so customer is trying to find what is the benefit of that to buy that product, and if customer change their minds and they want to buy, and so they will compare the other items, and so we provide best services to support this kind of decision process of the customer, and แล้วก็ถามว่าRakutenเราทั้งหลายเนี่ยต้องการจะทำอีคอมเมิร์ซแบบไหนเขาก็คิดกันมาว่าก่อนที่ลูกค้ายูเซอร์จะซื้อสินค้าเนี่ยยูเซอร์เขาจะมีแบบพฤติกรรมยังไงบ้างก่อนอื่นก็คือเริ่มสนใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ดูซิว่ามันเป็นยังไงมันดีไหมมีประโยชน์ต่อเราไหมแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าอยากได้จากอยากได้เสร็จแล้วอาจจะกังวลว่าที่อื่นถูกกว่าหรือเปล่าดีกว่าหรือเปล่าก็คือเปรียบเทียบเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาเสร็จแล้วก็ต้องตัดสินใจซื้อก่อนอื่นเป็นอีคอมเมิร์ซทางอินเทอร์เน็ตต้องเชื่อใจร้านค้าก่อนว่าซื้อแล้วได้เงินแน่นอนได้ของแน่นอนจ่ายเงินแล้วได้ของแน่นอนจากนั้นก็ตัดสินใจนะคะพอตัดสินใจของถึงก็โอเคพอใจแล้วคือเราต้องการให้ยูเซอร์ที่มีพฤติกรรมอย่างเงี้ยก่อนจะซื้อของตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นด้วยซิสเต็มของเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าของเราน่าสนใจให้รู้สึกว่าร้านค้าเนี่ยเชื่อถือได้อยากซื้ออยากขายอะไรเนี่ยค่ะAnd we actually, so we didn't try to provide didn't try to recommend item itself. We focus on create a best platform service for our merchant because we don't have contents and we don't have items, and so we asked to our merchants to provide your passion and so the attractiveness of the items, and so we just only provide platform because it's very good for long tail business, and so we didn't imagine what kind of items we can sell on the internet. แต่ว่าเราRakutenเนี่ยไม่ได้เป็นคนขายเองไม่ได้เก็บสินค้าไว้เองไม่ได้เลือกว่าจะขายอะไรเพราะฉะนั้นเราทำอะไรได้บ้างก็คือเราต้องprovide แพลตฟอร์มให้กับผู้ประกอบการร้านค้าให้เขาสามารถappeal สินค้าของเขาได้ง่ายมากขึ้นให้สามารถเอาสินค้าหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้น่าสนใจนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ทุกคนคิดว่าจะต้องทำยังไงให้ผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะเอาสินค้ามาขายแล้วสินค้าที่ผู้ประกอบการเนี่ยรีจิสต์ในเว็บไซต์เนี่ยทำให้ดูน่าซื้อค่ะ To build this kind of good product, of course we need to use many open source technologies because we have to provide this kind of a platform with very not expensive price, with cheap price to our merchant, and so we need to change at any time to provide the best services. So we choose this kind of the technology. We are using mainly a lightweight language and PHP, and of course not only in a lightweight language, we are using many Java application. But recently Arc is a very popular word in USA. Arc means agile and Ruby and cloud. It means so flexibility and speed of the development is very important rather than the providing a perfect application. แล้วการที่จะprovide service ให้ผู้ประกอบการแล้วก็ให้ผู้ประกอบการเนี่ยนำสินค้ามาเสนอให้ user ได้เราก็ต้องมีทางเทคโนโลยีที่รองรับในความต้องการของทาง user แล้วก็ผู้ประกอบการได้นะคะเราก็คิดกันมาหลายๆอย่างว่าจะต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันมาตลอดคือทุกอย่างจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ว่าใช้แล้วใช้เลยก็คือต้องเปลี่ยนปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะRegarding this topic, James will explain maybe this afternoon. I see. And the point is we are providing our application to our customer, but point is where come from our salary. We are not a system integration company, and so actually I was originally engineer and I write a code, but so my salary come from our customer who wants to buy something on the Rakuten Ichiba. So that is a point, and so we have to change and continue to change our platform and to try to provide a better service to our customer. ค่ะแล้วก็
สำหรับในเทคโนโลยีต่างๆอาจจะเป็น Cloud แล้วก็ Big Data นะคะจะเป็นเซสชั่นต่อไปจากมิสเตอร์โมลีแล้วก็เจมส์นะคะจะมาเล่าให้กันฟังส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเราไม่ได้เป็นคนขายของเองตลาดก็เหมือนกันนะคะคือจะถามว่าเราเงินเดือนเรามาจากไหนทำไมเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้เยอะๆเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เงินเดือนมาใช้กันทุกวันนี้เพราะว่าต้องให้ทำยังไงให้ลูกค้าซื้อสินค้าเยอะๆให้ผู้ประกอบการมีรายได้แล้วเราถึงจะมีรายได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมเซอร์วิสที่พร้อมตลอด 24 ชั่วโมง 365 วันให้สามารถมีลูกค้าเข้ามาดูได้ตลอดเวลาค่ะ Okay, and this I would like to skip this part, but we are using this kind of the technology and very typical technology on the internet to provide to make internet services. ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้อยู่ในRAKUTENนะคะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะขอสกิปไปเพราะว่ามันจะละเอียดเกินไปค่ะ And this is a picture of one of our data center. Now we have 1,000 of servers, maybe between around 5,000 and 6,000. Actually, I don't know that accurate number because it's increasing continuously. And maybe last month we bought around 200 and more servers at one time. And we also have not only small servers and big servers to provide the high performance databases services. And we we have to invest huge money every year to keep our big systems. แล้วก็ต่อไปจะอธิบายว่าไอ้ซิสเต็มอันใหญ่โตมโหฬารของ RAKUTEN เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนถ้าเกิดดูจากเซิร์ฟเวอร์แล้วนะคะตอนนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะมีประมาณ 5,000 ถึง 6,000 เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นของเรานะคะแต่ว่าเขาบอกไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขารู้บ้างไม่รู้บ้างอย่างเช่นเดือนที่แล้วเนี่ยซื้อทีเดียวก็200ซื้อทีเดียว200มีอันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งนะคะอยู่ใน Data Center ที่ในโตเกียวค่ะ And now we have a big data center. It is. We have two big data center in the Tokyo area, and we designed rack and cabling and by ourselves. And we also have a small data centers, maybe 15 or 16 only in Japan. And we also have many data centers around the world. And so I don't know the accurate number of our data centers. Data Center ของ RAKUTEN เองเนี่ยมีอยู่กี่ที่คืออย่างเมื่อกี้บอกแล้วในโตเกียวไม่ใหญ่ๆคือ2ที่แล้วถ้าเกิดรวมที่อื่นเล็กๆย่อยๆเนี่ยประมาณ15หรือ16นะคะแล้วก็ยังมีเยอะแยะในหลายๆประเทศซึ่งเขาก็บอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่ค่ะ And this is kind of a joke. One engineer tried to how tall our server is. Here is the answer. คือเอนจิเนียร์ใน Data Centerอันนี้น่าจะเป็นPowerPoint มาจากเขาอะค่ะคือถ้าเกิดเราเอาเซิร์ฟเวอร์ที่มีทั้งหมดใน RAKUTEN มาเรียงกันขึ้นไปสูงมันจะสูงสักประมาณเท่าไหร่เขาก็คำนวณกันมาสงสัยจะว่างก็ประมาณ ตึก RAKUTEN Tower นี่23ชั้นนะคะเป็นตึก23ชั้นอยู่ในโตเกียวประมาณ 5.2 เท่าค่ะ Okay, and not only in developing new applications, operation is also very important for us, but to provide stable services. System down means close our shop. So we miss the opportunity to sell items, and so customer may be disappointed if our system is down. So now we are very serious to keep our services stable, and so we are doing 24/7 monitoring, and so we have to care about the temperature of the data center and the power usage, and of course cost and scalability. อันนี้ก็พูดถึงเอนจิเนียร์ที่ดูแลควบคุมใน Data Center นะคะว่าเขาต้องคิดอะไรกันบ้าง1สำคัญที่สุดคือต้องทำยังไงไม่ให้มันล่มเพราะว่าล่มปั๊บก็คือเหมือนกับร้านค้าของเราปิดทุกร้านปิดสนิทแล้วก็นอกจากนี้ยังต้องควบคุมเรื่องนะอาจจะเป็นอุณหภูมิด้วยแล้วก็ความปลอดภัยด้วยคือจริงๆแล้วไม่มีใครรู้จริงๆว่ามันอยู่ที่ไหนรู้กันแค่ไม่กี่คนนะคะนั่งรถตู้ไปก็จะมีม่านปิดไม่รู้ว่าพาไปไหนค่ะเป็นความลับของเขาThis is also kind of a joke, but I'd like to skip. This is a very south part of the Japan island, and our cable is something like same as this island. นี่เป็นมุกที่2ของเอนจิเนียร์ใน Data Center ค่ะเขาถามว่าถ้าเกิดเอาเคเบิลทั้งหมดเนี่ยมาต่อกันมันจะยาวแค่ไหนแต่ว่าถ้าไม่ใช่คนญี่ปุ่นอาจจะไม่รู้เป็นเกาะในโอกินาวายาวตั้งแต่หัวเกาะยันท้ายเกาะอะไรเงี้ยก็คงจะว่างค่ะ
And this is our operating room, and some people is checking our system and every day and 24 hours and 360 days, 65 days. นี่เขาก็เป็นบรรยากาศของเอนจิเนียร์ที่อยู่ใน Data Center เขาทำงานต้องเช็คกันตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ 365 วันดูแลกันอย่างนี้นั่งกันงกๆค่ะ And another important topic is to keep system very high performance and so base how do I say and the latency is very bad for business performance. This is some reporters in Amazon 0.1 second latency means 1% sales down, and Google's 0.5 second extra rendering time is drop 20% traffic will decrease. So generally, so 1 second delay means this is very bad business performance. So we need to now we are very sensitive to our performance, and now we are using more very fast solution for our transactional database. Actually, so we are shifting to use RDBMS to the more on-memory solutions. Like now we are using a coherence in the Oracle product and to for our basket and checkout services, and we are shifting from a hard disk to SSD, especially in the search because it's very heavy access to the disks. ค่ะแล้วนอกจากเราจะต้องเตรียมเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับaccess อันมหาศาลของ user ให้ได้แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเวลาในการโหลดเพจด้วยถ้าเกิดอย่างดูอย่างตัวอย่างของ Amazon นะคะโหลดช้าไป 0.1 วิก็ยอดขายก็ลดลงเพราะฉะนั้นเราจะต้องคอยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้นดีขึ้นเร็วขึ้นดีขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์อยู่ตลอดเวลาค่ะ And not only the performance, and of course we keep our system very stable, and so we are trying to prepare the all layer to of the redundancy. For example, and so we provide double power to the one server, to all servers, and so we this kind of these of course we are doing a 24/7 monitoring, and so we are planning to have another data center for next to big earthquake. ค่ะแล้วนอกจากจะ high performance แล้วเร็วสวยเร็วด่วนทันใจอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องให้มันใช้ได้ตลอดเวลาทำยังไงก็ได้ให้ไม่ล่มตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนแบบคิดแล้วก็จะพยายามรักษากันมากนะคะแล้วนอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งคือญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศที่แผ่นดินไหวเยอะจะเตรียมตัวยังไงในการรองรับแผ่นดินไหวครั้งต่อไปซึ่งคิดว่าควรจะมีแน่ๆค่ะอันนี้ก็เป็นโฮมเวิร์กส่วนหนึ่งที่เราคิดกันอยู่ค่ะ And so, as you may know, last year there was a terrible big earthquake in Japan, but our system was not down, and we keep stable services, even though the power was down in our data center area, but we survived. ค่ะอย่างที่รู้กันว่าเมื่อปีที่แล้วมีแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นแต่ที่เขาภูมิใจมากคือเซอร์วิสของเราไม่ล่มเลยแม้แต่วินาทีเดียวแต่ว่าเพราะว่าทั้งที่ใน Data Center เนี่ยกระแสไฟอะไรอย่างเงี้ยลดน้อยลงมากๆนะคะเขาก็รักษากันคงที่ไว้ทั้งHigh Availability เนี่ยค่ะ And the another topic is about big data. So we are using this kind of the open source technologies for utilize our big data. And as for this topic, and Mr. Mori will explain more about in detail later. Okay, later. ก็ในส่วนของ Big Data เรารวมข้อมูลอันมหาศาลไว้เนี่ยจะจัดการกับมันยังไงในสำหรับเซสชันนี้ต่อไปนะคะมิสเตอร์โมริเขาจะมาพูดให้ฟังค่ะ And this for the application layer, we are also doing a challenge, this kind of challenge to globalize our application side. To provide a globalized application is not so simple because we have to think about the multi-language issue and multi-currency issue. Of course, not only the language and the currency, there is many local issues like culture things and law and tax and payment shippings. แล้ว
สำหรับอีกส่วนหนึ่งที่ตอนนี้เรากำลังพยายามกันมากก็คือทำให้มันเป็น global ใช้ได้หลาย ๆประเทศทั่วโลกนะคะแล้วตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เพราะว่านอกจากจะเป็นภาษาที่ไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยเงินแล้วก็วัฒนธรรมแล้วก็กฎหมายด้วยจริง ๆ แล้วมีความสำคัญต่อe-commerce มาก ๆ อันนี้เขาก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต้องคิดกันว่าจะทำยังไงให้ประเทศนู้นซื้อได้ประเทศนี้อยากซื้อประเทศอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็จริง ๆ แล้วก็เป็นส่วนงานที่ดิฉันทำอยู่เลยก็คือไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ จะทำยังไงให้คนอินโดนีเซียอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่แค่คิดว่าจะต้อง develop ยังไงแต่ต้องให้มันเข้ากับวัฒนธรรมให้มันเข้ากับความคิดของเขาด้วยอะค่ะ And as she may explain, and this is Rakuten Ichiba for Taiwan and Indonesia, and so she's doing this business by an application engineer, and she knows better than me. ค่ะแล้วอย่างที่เห็นนี่คืออันบนนี่เป็น Rakuten สำหรับญี่ปุ่นข้างล่างนี่เป็น Rakuten สำหรับอินโดนีเซียอาจจะดูคล้ายๆกันแต่กว่าจะเป็นรูปข้างล่างได้เนี่ยต้องไปศึกษาว่าคู่แข่งเนี่ยเขาทำหน้าเพจยังไงคนอินโดนีเซียทำยังไงถึงจะสนใจอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำงานกันทุกวันตรงนี้ก็เป็นกุ้งเองที่ทำอยู่ทุกวันดึกๆเดินๆค่ะ Okay, and so recently, not only on server-side technology, we have to think about more client-side technology like HTML5 and JavaScript, and not only in web technology, we have to also think about the iPhone app application or Android and tabs, and there are many new technology is showing up, and of course, on the infrastructure side, we have to shift more existing how do I say on-premise and also kind of the legacy technology to the more cloud technology, and James will explain about this kind of area this afternoon. ค่ะแล้วก็นอกจากจะทำให้มันใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง High Performance แล้วเนี่ยเราต้องตามเทรนด์ให้ทันด้วยอย่างเช่น iPhone เปลี่ยนเวอร์ชัน Android อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ทางบริษัทพยายามจะปรับเปลี่ยนทั้งหมดให้เป็นคลาวด์แล้วสำหรับคลาวด์เนี่ยต่อไปในช่วงบ่ายเจมส์นะคะจะมาเล่าให้กันฟังค่ะ And the most hottest topic in our company, we acquired Kobo, an ebook provider company in Toronto, Canada last year, and now we are trying to introduce this ebook reader to the Japanese market and the other countries. This is a very new challenge, but recently many customers are shifting their paper book to the ebooks. So we need to provide this kind of the new consumer touch point, not only the browser. นี่ค่ะก็เป็นเซอร์วิสตัวใหม่ล่าสุดของ Rakuten นะคะอีกอย่างหนึ่งคือนอกจากเราจะผลิตพวกซอฟต์แวร์แล้วก็เว็บเซอร์วิสทั้งหลายแล้วเนี่ยอันใหม่ล่าสุดคือเป็นชื่อ Kobo e-readers นะคะเป็นสำหรับอ่านอีบุ๊กได้ตอนนี้เขาก็พยายามจะทำให้มันแพร่หลายในญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะพยายามทำให้แพร่หลายในเมืองไทยบ้านเราด้วยค่ะ And this is our final topic, and we also have a Rakuten Institute of Technology to think about the future, what is the future technology and what is the future service in next 3 or 5 years. And this will be explained by Mori-san, following by my presentation. This is also for us very important things to think about what comes next, and so we have to provide best service to the customers, and technology is very important. So we are thinking the next and future and what is good and the next user experience. That is a very important thing for us. ค่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะนอกจากเราจะพยายามตามเทรนด์ตามกระแสนะตอนนี้ให้ทันไม่ใช่แค่นั้นที่สำคัญอีกอย่างก็คือเราต้องคิดว่าใน5 ปีหรือ10 ปีข้างหน้าเนี่ยอะไรจะมาหรือมันจะเป็นศูนย์วิจัยโดยเฉพาะของ Rakuten นะคะซึ่งคนที่ควบคุมดูแลทั้งหมดนี้ก็คือที่จะพูดต่อไปโมริซังนะคะก็ตรงนี้ก็มีอยู่ใน Rakuten เลยคือเขาจะมีนักวิจัยของเขาว่าเทคโนโลยีใหม่ๆมีอะไรบ้างแล้วก็จะมีการมาเผยแพร่ให้กับพนักงานในบริษัททุกๆเช้าวันอังคารของอังคารที่2ของเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเล่าให้ฟังว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาในยุคหน้าให้เตรียมตัวให้ทุกคนได้รู้เอาไว้ค่ะทั้งเอนจิเนียร์แล้วก็ไม่ใช่เอนจิเนียร์ด้วยค่ะ
And that's all from me. And so thank you for listening. And so we are looking for many people who has interest in to this kind of a new technology and to expand our to create a new business globally. Thank you. ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much for your presentation and sharing all the information to us ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมีแจกขอมอบของรางวัลนะคะ so we have kind of the small souvenir from our site Okay. ค่ะ by ใครค่ะคุณทอมมี่ค่ะ please ค่ะ with the special 10,000 point from TARAD.com ค่ะ thank you so much for new registration ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ thank you so much